รที่ชอบกินกุ้งแห้งต้มยำปลากระป๋องปลาเค็มระวังโรคไตถามหาอาหารเค็มอุดมไปด้วยโซเดียมทำให้ดูดน้ำเข้ามาในเส้นเลือดความดันเนี่ยสูงขึ้นส่งผลต่อเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงยังไตโซเดียมอาหารต้องเค็มแต่ถ้าอาหารไม่เค็มมีโซเดียมไหมครับมีที่เราอาจนึกไม่ถึงนั่นก็คือเบเกอรี่นั่นเองใช่เบกกิ้งโซดานะครับการป้องกันโรคไตทำยังไงได้บ้างครับอันดับแรกก็คือ1 ใน 10ของประชากรทั่วโลกมีการทำงานของไตผิดปกติและปกติคืออะไรค่า eGFR ก็ควรจะมีค่าที่มากกว่าหรือเท่ากับ90ขึ้นไปแต่ถ้าเกิดต่ำกว่า90นี่มันเริ่มและระยะที่1เนี่ยคนส่วนใหญ่ก็จะยังไม่มีอาการอะไรเลยเรียกว่าเป็นแบบไข้เงียบเป็นระยะที่2ทำไมหน้าบวมหนังตาบวมปวดท้ายทอยปัสสาวะเป็นฟองในระยะสุดท้ายเริ่มมีอาการของเสียข้างในร่างกายบางคนหายใจแล้วมีกลิ่นยูเรียปัสสาวะเริ่มออกน้อยลงบางคนเนี่ยก็ละเลยเดี๋ยวเป็นโรคไตระยะท้ายๆค่อยไปรักษาละกันไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันรอเปลี่ยนไตไปเลยก็ได้การเปลี่ยนไตมันก็ไม่ได้จบเปลี่ยนไตคือได้มาแค่ข้างเดียวอีกข้างนึงเราก็ยังทำงานได้ไม่ดีตอนนี้มีเทคโนโลยีใหม่เพื่อชะลอความเสื่อมของไตโดยไม่ต้องผ่าตัดเป็นความหวังใหม่สำหรับคนที่เป็นโรคไตเพื่อหลุดพ้นจากวงจรเดิมเครื่องนี้เนี่ยเข้ามาประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนั่นก็คือสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doctor's Talk Podcast ที่หมอและผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพจะมาพูดคุยประเด็นเรื่องสุขภาพต่างๆอยู่กับผมหมอจิมมี่แพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านเวชศาสตร์ป้องกัน This episode has English subtitle please click at English subtitle buttonถ้าชอบคอนเทนต์แนวนี้และคิดว่ามีประโยชน์ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้หมอและทีมงานด้วยนะครับขอบคุณครับวันนี้หมอจะมาพูดคุยเรื่องของภัยเงียบที่คนไทยเป็นกันหลายๆคนและมีสถิติเพิ่มขึ้นทุกปีรู้ไหมครับว่าในปี 2567 เนี่ยมีคนไทยกว่า 22 ล้านคนที่ป่วยจากการกินเค็มมากเกินไปและถ้าเท่าเทียบกับประชากร 1 ล้านคนเนี่ยคนไทยป่วยเป็นโรคไตถึงเป็นอันดับ 4 ของโลกเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นในเอพิโซดนี้ครับเราจะมาดูว่าเราสามารถรักษาและดูแลเกี่ยวกับการป้องกันเป็นโรคไตได้ยังไงสำหรับใครที่ชอบกินเค็มหรือมีเพื่อนที่ชอบกินเค็มต้องติดตามเลยนะครับสำหรับคนที่เป็นโรคไตแล้วเราก็จะมีคำแนะนำที่สามารถเอาไปปฏิบัติได้ใช้จริงและมีเทคโนโลยีใหม่ๆที่สามารถช่วยชะลอเรื่องของการเป็นโรคไตเราจะได้ไม่ต้องไปผ่าตัดหรือการล้างไตนั่นเองครับวันนี้ผมก็เลยเชิญคุณหมอบุษราสวัสดีครับคุณหมอบุษราครับสวัสดีค่ะหมอตู่นะคะหรือว่าหมอบุษราเราพัทรเกษมค่ะปัจจุบันก็ประจำอยู่ที่ AirMed Clinic ค่ะคุณหมอบุษราผมได้ยินมาว่าคุณหมอบุษราเนี่ยดูแลคนไข้ที่เป็นโรคไตมาหลายคนเลยใช่ไหมครับใช่ก็ถือว่าเป็นเอพิโซดแรกเลยนะครับที่เราพูดเกี่ยวกับโรคไตเพราะที่ผ่านมาเราไม่เคยพูดถึงโรคไตมาก่อนก็หวังว่าหลายๆคนก็รอชมเอพิโซดนี้อยู่แล้วได้ยินมาว่ามันมีเทคโนโลยีใหม่ๆสมัยนี้ถูกไหมครับที่เราไม่ต้องอาจจะกินยาไปด้วยแล้วก็ใช้เทคโนโลยีด้วยเพื่อการชะลอไม่ให้ไปล้างไตหรือฟอกไตนั่นเองครับใช่ค่ะปัจจุบันก็มีเทคโนโลยีใหม่ๆมากมายนะคะที่จะช่วยรักษาคนไข้โรคไตนะคะรวมไปถึงอย่างที่หมอจิมมี่บอกว่าชะลอไม่ให้เราเข้าไปสู่การล้างไตนะคะก็วันนี้ก็เลยขอบคุณคุณหมอจิมมี่ที่มาชวนมาพูดคุยกันในวันนี้นะคะก่อนอื่นเลยที่เราจะมาเข้าถึงความเข้าใจของโรคไตและการรักษายังไงเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่าไตเนี่ยมันสำคัญกับร่างกายเรายังไงอยากให้หมอตู่อธิบายหน่อยครับว่าไตเนี่ยมันเป็นอวัยวะที่มีหน้าที่อะไรแล้วมันเชื่อมโยงกับอวัยวะอื่นยังไงครับปกติคนเราก็จะนึกถึงแค่ว่ามันทำหน้าที่กรองปัสสาวะเพียงอย่างเดียวนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยไตอวัยวะเล็กๆขนาดเท่ากำปั้นแล้วเนี่ยก็ใช่ประมาณนี้นะคะคุณหมอครับค่ะก็คือมันมีหน้าที่ที่สำคัญมากมายกว่านั้นอีกนะคะนอกเหนือไปจากการกรองของเสียนะคะทั้งกรองของเสียหรือว่าพวกโปรตีนต่างๆนะคะรวมไปถึงควบคุมสมดุลของน้ำเกลือแร่กรดเบสนะคะแล้วก็ควบคุมความดันโลหิตนะคะนอกจากนี้ก็ยังรวมไปถึงการสร้างฮอร์โมนต่างๆที่สำคัญในร่างกายนะคะรวมไปถึงฮอร์โมนอิริโทรโพเอตินนะคะที่ช่วยในการสร้างเม็ดเลือดแดงค่ะแล้วเราจะรู้ได้ยังไงครับว่าค่าทำงานของไตของเรามันยังอยู่ในเกณฑ์ปกติครับแล้วมันจะบอกอะไรเราได้บ้างครับค่าการทำงานของไตเนี่ยเราอาจจะรู้ได้จากการตรวจเลือดเลยนะคะเพราะว่ามันก็ไม่ได้มีอาการอะไรที่บ่งชี้ชัดเจนนะคะยกเว้นว่าบางคนที่เหมือนที่หมอจิมมี่เกริ่นไปตอนแรกว่าถ้ากินเค็มเยอะๆก็อาจจะมีแบบหนังตาบวมบ้างเริ่มมีหน้าบวมขาบวมนะคะหรือว่าบางคนก็จะเริ่มเวลาไปโรงพยาบาลไปวัดความดันก็จะเห็นว่ามีความดันโลหิตที่สูงขึ้นนะคะหรือว่าบางคนก็จะมีปัสสาวะที่เริ่มเป็นฟองขึ้นมาค่ะแล้วถ้าสำหรับคุณหมอตู่แล้วคุณหมอตู่แนะนำว่าใครเนี่ยควรไปตรวจเลือดเรื่องของโรคไตบ้างครับหรือไปคัดกรองอย่างนี้ก็ได้ครับมีคำแนะนำอะไรไหมครับก็จริงๆแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่
ตรวจสุขภาพประจำปีอยู่แล้วนะคะก็อาจจะมีการตรวจผลเลือดค่าการกรองของไตนะคะหรือว่าถ้าใครที่รู้ตัวว่าตัวเองเนี่ยกินเค็มเยอะๆนะคะหรือว่าเริ่มมีความดันโลหิตสูงหรือว่ามีโรคประจำตัวอย่างอื่นร่วมด้วยนะคะอย่างเช่นโรคเบาหวานอย่างเงี้ยค่ะก็ควรที่จะคัดกรองนะคะเพื่อตรวจดูค่าการทำงานของไตค่ะอย่างเมื่อกี้ที่หมอตู่พูดมาครับสำหรับคนที่ไปตรวจสุขภาพในโรงพยาบาลถูกไหมครับตรวจสุขภาพประจำปีหรือว่าปกติเราก็จะแนะนำว่าใครมีอายุมากกว่า60น้ำหนักค่ามวลชนิดร่างกาย BMI ที่สูงเกินไปหรือมีโรคประจำตัวต่างๆเช่นโรคไขมันความดันถูกไหมครับแล้วก็เบาหวานอย่างเงี้ยก็ควรตรวจโรคไตด้วยหรือใครที่มีอาการเมื่อกี้หมอตู่บอกมาแล้วแบบตัวบวมหน้าบวมวิงเวียนศีรษะกินข้าวไม่ได้ขึ้นไส้อาเจียนก็ควรไปตรวจด้วยว่าไตของเราเนี่ยมันทำงานปกติหรือเปล่าเวลาเราไปตรวจที่โรงพยาบาลเนี่ยเคยเจอคนไข้ไหมครับบอกว่าอ่านค่าไม่เป็นงงคุณหมอไม่ได้แปลว่าค่ามันหมายถึงอะไรเขาบอกว่าปกติแล้วปกติคืออะไรแล้วถ้าสูงไปต่ำไปมันหมายความว่ายังไงสมมุติวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องค่าไตหลักๆละกัน3ตัวนะครับเนาะก็อยากให้หมอตู่อธิบายหน่อยว่าค่าไต3ตัวนี้ตัวแรก BUN ตัวที่2 creatinine และตัวที่3คือ GFR เนี่ยแต่ละตัวมันมีความหมายยังไงแล้วค่าปกติคืออะไรแล้วค่าไม่ปกติมันบ่งบอกอะไรได้บ้างอะครับค่ะก็อย่างที่คุณหมอจิมมี่บอกนะคะว่าเวลาที่เราตรวจการทำงานของค่าไตก็จะวัดเจาะเลือดจากผลเลือด3ตัวนี้นะคะ BUN creatinine แล้วก็ eGFR นะคะซึ่ง BUN เนี่ยก็จะเป็นค่าของเสียนะคะที่มีอยู่ในเลือดในร่างกายของเราที่มันถูกคัดกรองออกมาเป็นตัวแบบยูเรียไนโตรเจนนะคะก็ค่าปกติเนี่ยคนไทยเราก็จะอยู่ที่ประมาณ10 ถึง 20นะคะซึ่งถ้าเกิดว่าเรามีค่าที่สูงเกินกว่าเรนเนี่ยก็ต้องระวังนะคะว่าเริ่มจะคัดกรองออกไปไม่ได้ไตอาจจะแบบมีการวายเฉียบพลันหรือมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าในร่างกายของเราถูกไหมครับใช่แล้วค่าที่2อะครับเรื่องของค่าเครตินีนนะครับเป็นค่าของเสียชนิดหนึ่งเหมือนกันนะคะโดยที่คนไทยของเราก็จะอยู่ที่ประมาณ 0.6 ถึง 1.2 นะคะซึ่งถ้ามีค่าที่เริ่มสูงขึ้นเนี่ยก็ต้องระวังเช่นกันว่ามันจะเริ่มเข้าสู่ภาวะไตเสื่อมแล้วค่ะก็คือจริงๆเรื่องของค่าเครตินีนนะครับมันมาจากการคัดกรองของกล้ามเนื้อถูกไหมครับแล้วก็มาอยู่ในหลอดเลือดของเราครับถ้ามันต่ำกว่า 0.6 เมื่อกี้ค่าต่ำที่สุดถูกไหมถ้ามันต่ำกว่า 0.6 หมายความว่าคุณไม่มีการขยับกล้ามเนื้อหรือเปล่ากล้ามเนื้อรีบหรือเปล่าเหมือนผู้ใหญ่ถูกไหมครับนอนติดเตียงเงี้ยแล้วห้ามมากกว่า 1.2 ผิดปกติหรือเปล่าติดเชื้อหรือเปล่ามีอะไรอุดตันในไตหรือเปล่าถูกไหมครับแล้วค่าสุดท้ายที่เราเอาเบอร์1 BUN เครตินีนมารวมกันเป็นค่า eGFR คืออะไรครับค่ะค่า eGFR นะคะหรือว่าเป็นค่า estimate glomerular filtration rate นะคะก็อย่างชื่อนะคะมันก็บอกว่า estimate เพราะจริงๆเราไม่สามารถที่จะไปตรวจการทำงานของค่าไตได้โดยตรงนะคะโดยที่เราก็ต้องมาเหมือนกับประมาณการโดยเอาค่า BUN กับเครียตินีนนะคะมาคำนวณกันนะคะเพื่อจะได้ดูเป็นค่าฟังก์ชันการทำงานของไตค่ะแล้วค่าอันนี้มันเบอร์เท่าไหร่อะครับถึงจะบอกว่าอันนี้ปกติอันนี้ไม่ปกติอะครับใช่ก็บางทีคนก็ไปตรวจสุขภาพเนาะก็ไม่รู้ว่าฉัน GFR เท่านี้แล้วตกลงมันปกติไหมหรือว่ามันเป็นโรคไตแล้วก็อาจจะยังไม่รู้ตัวนะคะโดยที่eGFR เนี่ยเราก็จะแบ่งถ้าเกิดว่าเป็นโรคไตนะคะก็จะแบ่งได้เป็น5ระยะนะคะก็เรียงเลย1 2 3 4 5นะคะซึ่งถ้าคนปกติเนี่ยก็ควรจะมีค่าที่มากกว่าหรือเท่ากับ90นะคะขึ้นไปอันนี้ก็คือจะเป็นคนปกตินะคะแต่ถ้าเกิดว่าเริ่มต่ำกว่า90อันนี้มันเริ่มและระยะที่1แล้วเริ่มเป็นระยะที่1แล้วนะคะซึ่งระยะที่1เนี่ยคนส่วนใหญ่ก็จะยังไม่มีอาการอะไรนะคะแล้วก็ยังใช้ชีวิตได้ตามปกติคือคนเขายังไม่รู้ตัวใช่ด้วยซ้ำใช่ค่ะส่วนใหญ่เราก็ไม่รู้เลยซ้ำหรือว่าบางคนเป็นระยะ1แล้วก็ยังไม่ได้มองว่าตัวเองเป็นโรคไตแล้วอย่างนี้ค่ะก็ปกติเมื่อกี้ที่หมอตู่บอกมามันก็จะมี5ระยะถูกไหมครับเนาะระยะที่1ก็หมายความว่าเริ่มต่ำกว่า90นะครับเนาะพอระยะที่2ก็คือมีระหว่างประมาณ60ถึง89นะครับเนาะระยะที่3ก็จะประมาณ30ถึง59นะครับระยะที่4 15ถึง29แล้วระยะสุดท้ายก็คือระยะสุดท้ายเนี่ยก็คือแบบไตวายแล้วระยะสุดท้ายที่น่ากลัวที่สุดอันนี้ก็คือต่ำกว่า15เพราะฉะนั้นค่า GFR บ่งบอกถึงระยะไตของเราได้แล้ววิธีการรักษาแต่ระยะก็ไม่เหมือนกันเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยว่าแต่ระยะเราควรรักษาดูแลป้องกันยังไงและถ้าเราอยู่ในระยะสุดท้ายแล้วเนี่ยเรามีวิธีไหนบ้างนะครับที่สามารถป้องกันแล้วไม่ให้เราไปถึงกับฟอกไตหรือว่าปรับเปลี่ยนอวัยวะครับ
ก็ระยะแรกที่บอกว่าเริ่มต่ำกว่า90เนี่ยก็อย่างที่คุยไปว่าบางคนอาจจะยังไม่รู้ตัวเลยใช่ค่ะก็จะเป็นเพราะเราเลยเรียกว่าเป็นแบบภัยเงียบนะคะเพราะว่าช่วงแรกที่ยังไม่รู้ตัวพอต่ำกว่า90แล้วพอเริ่มเป็นระยะที่2 60ถึง89บางคนก็อาจจะเริ่มทำไมหน้าบวมง่ายตื่นมาแบบหนังตาบวมหรือว่ามีขาบวมโดยเฉพาะอย่างยิ่งแบบขาบวมแบบกดบุ๋มนะคะหรือว่าบางคนก็จะเริ่มและที่บอกว่าปวดหัวแบบปวดท้ายทอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าอาจจะเป็นสัญญาณของความดันโลหิตสูงหรือเปล่านะคะอันนี้ก็เริ่มที่จะบ่งบอกว่าเราอาจจะมีอาการของโรคไตหรือว่าบางคนก็อาจจะพบว่าปัสสาวะเป็นฟองก็ได้นะคะแต่ว่าปัสสาวะเป็นฟองเนี่ยคือก็อาจจะต้องดูดีๆมันไม่ได้เป็นแบบเป็นสัญญาณของโรคไตทั้งหมดคือการฉี่เป็นฟองไม่ได้บอกว่าเป็นโรคไต 100% ใช่ค่ะไม่ได้ก็คือเป็นบ่งบอกว่าอาจจะเป็นโรคไตแต่ไม่ใช่ 100% ค่ะค่ะแล้วระยะต่อไปอะครับส่วนระยะ3นะคะก็ระยะที่อยู่ประมาณ30ถึง59นะคะจริงๆถ้าเกิดว่าคุณหมอบางคนก็อาจจะพูดแบบแยกอีกเป็น 3A 3B อีกนะคะหรือว่าต่ำกว่า30ลงมาจนถึงมากกว่า15ก็จะเริ่มเป็นระยะ4อันนี้ก็คือเริ่มจะซีเวียเริ่มแบบมีอาการหลากหลายมากขึ้นนะคะเพราะว่านอกจากตอนแรกไม่มีอาการพอไตเริ่มกรองของเสียแย่ลงก็จะเริ่มมีอาการของเสียข้างในร่างกายเบื่ออาหารคือไส้อาเจียนถูกไหมครับซึ่งมันก็เป็นสัญญาณจากการที่เมื่อกี้ที่เราพูดไปว่า BUN เคทีนีนซึ่งเป็นของเสียที่ไตมันควรจะกำจัดออกไปแล้วมันกำจัดออกไม่ได้ยังคั่งอยู่ในร่างกายเราเลยทำให้มีอาการคลื่นไส้อาเจียนได้ค่ะแล้วถ้าเป็นสเตจสุดท้ายเลยครับมันจะเป็นอาการมันคงมีครบทุกอย่างถูกไหมครับตั้งแต่เรารวมตั้งแต่1 2 3 4เนี่ยแล้วมันมีอะไรเด่นมากในระยะสุดท้ายไหมครับในระยะสุดท้ายก็คือไตมันเริ่มที่จะเอาของเสียไม่ออกแล้วนะคะก็จะเริ่มมีของเสียข้างในร่างกายหรือว่าเราอาจจะเรียกว่าเป็นแบบภาวะที่มียูริมิกtoxicity นะคะก็ของเสียเริ่มข้างบางคนก็อาจจะรู้สึกว่าทำไมฉันหายใจแล้วมีกลิ่นเหมือนเป็นแบบยูเรียได้อันนี้ก็คือค่อนข้างจะซีเวียเต็มที่แล้วนะคะปัสสาวะเริ่มออกน้อยลงนะคะเพราะว่าไตมันก็ไม่สามารถที่จะกรองของเสียออกมาทางปัสสาวะได้ค่ะแล้วถ้าไปอ่านมาครับเขาบอกว่าชอบคันตามตัวเป็นสัญญาณโรคไตหรือเปล่าครับเป็นหนึ่งในอาการของที่มีอาการยูริมิกข้างได้อะค่ะก็อาจจะเป็นบางคนโรคไตเนี่ยก็จะมีอาการคันได้แต่ก็ไม่ใช่ว่าคนที่คันทุกคนจะเป็นโรคไตนะคะอาจจะต้องดูว่ามีผื่นอะไรขึ้นตามตัวหรือเปล่าค่ะครับก็คืออย่างถ้าใครเป็นโรคไตระยะสุดท้ายแล้วมีอาการคันตามตัวครับมันคือของเสียมันคั่งอยู่ในร่างกายใช่ไหมครับและไอตัวที่ทำให้เราคันในโรคไตระยะสุดท้ายอ่ะมันคือจากสารฟอสฟอรัสนั่นเองนะครับสารนี้มันทำให้แบบอาจจะแบบจุกจิกตามตัวได้ครับใช่ค่ะแล้วก็นอกจากนี้บางคนอาจจะเริ่มรู้สึกแบบเพลียอ่อนแรงรู้สึกว่าไม่ค่อยมีแรงจะทำอะไรเลยเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าไตมันก็สร้างฮอร์โมนอิริโทไพโอตินที่สร้างแบบเม็ดเลือดแดงนะคะบางคนก็ไปตรวจเลือดอีกทีก็คือซีดเลือดจางแล้วเลือดจางไปแล้วก็เลยทำให้รู้สึกแบบอ่อนเพลียเหนื่อยง่ายด้วยคือเราต้องเข้าใจก่อนว่าไตอ่ะมันไม่ใช่มีแค่หน้าที่คัดกรองเดียวใช่ไหมครับเราพูดตั้งแต่ต้นเมื่อกี้คุณหมอได้พูดไปแล้วมันสร้างฮอร์โมนตัวหนึ่งมันก็คือเรียกว่าอิเล็กโทรโพรตีนและตัวฮอร์โมนตัวนี้อิเล็กโทรโพรตีนมันไปที่ไขกระดูกของเราไปบอกว่าเธอสร้างเม็ดเลือดแดงแต่พอไตทำงานไม่ได้ฮอร์โมนตัวนี้ผลิตไม่ได้ไขกระดูกของเราก็ไม่สามารถผลิตเม็ดเลือดแดงทำให้คุณเม็ดเลือดแดงน้อยลงแล้วก็เม็ดเลือดแดงจางพอเม็ดเลือดจางก็เหนื่อยเพลียใช่ค่ะรวมไปถึงบางคนอาจจะมีภาวะกระดูกพรุนได้นะคะเพราะว่านอกจากอิริโทไพโอตินตัวไตก็คือดูดซึมพวกแคลเซียมวิตามินดีด้วยนะคะซึ่งถ้าเกิดว่าไตทำงานไม่ดีนะคะมันก็จะส่งผลลิงก์ไปยังแบบกระดูกของเราต้องสลายแคลเซียมออกมาเรื่อยๆนะคะก็เลยทำให้แบบกลายเป็นกระดูกพรุนตามมาได้อีกใช่1 ใน 10ของประชากรทั่วโลกมีการทำงานของไตผิดปกติความผิดปกติของไตเนี่ยมันเริ่มจากตรงไหนเหรอครับค่ะก็ความผิดปกติหรือสาเหตุที่ทำให้เกิดความเสียหายของไตเนี่ยเราสามารถแบ่งตามสาเหตุหลักๆตามโครงสร้างของไตได้เป็น4กลุ่มหลักๆเลยนะคะก็กลุ่มแรกก็คือ glomerular disease หรือว่าโรคที่ทำให้มีความผิดปกติต่อหน่วยกรองของไตนะคะหรือบริเวณเส้นเลือดส่วนปลายไตเลยนะคะโดยสาเหตุหลักๆที่เจอได้บ่อยที่สุดก็คือคนไข้ที่เป็นเบาหวานนะคะก็เบาหวานเนี่ย
ตัวร้ายเลยที่จะไปทำลายเส้นเลือดนะคะทุกส่วนนะคะรวมไปถึงแบบบางคนอาจจะใช้ยาที่ผิดปกตินะคะหรือว่าใช้ยาที่ไม่รู้ตัวเป็นยาแก้ปวดเรื้อรังมานานๆนะคะหรือว่าจะเป็นคนไข้ที่เป็นในโรคออโตอิมมูนนะคะก็อาจจะมีเส้นเลือดอักเสบได้นะคะส่วนโครงสร้างที่2นะคะก็คือตัวเส้นเลือดที่มาเลี้ยงไตนะคะสาเหตุหลักๆที่เจอได้ก็คือในคนไข้ที่เป็นโรคความดันโลหิตสูงนะคะไฮเปอร์เทนชันก็มีผลต่อเส้นเลือดทั้งสมองหัวใจแล้วก็รวมไปถึงไตด้วยนะคะโอเคแล้วก็สาเหตุที่3ก็จะเป็นในส่วนของท่อไตนะคะคนที่อาจจะมีการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะบ่อยๆนะคะหรือว่ามีแบบเป็นนิ่วที่ไปอุดตันบริเวณท่อไตก็อาจจะทำให้ไตเนี่ยเสียหายได้นะคะแล้วก็ส่วนสุดท้ายก็คือซิสนะคะก็คืออาจจะเป็นคนไข้ที่มีแบบโพลีซิสติกเป็นกรรมพันธุ์ใช่ไหมครับ เป็นกรรมพันธุ์ที่มีถุงน้ำก้อน ถุงน้ำเยอะเต็มไตนะคะก็อาจจะทำให้การทำงานของไตไม่ดีค่ะก็คือสาเหตุของการทำงานของไตที่มันไม่ดีขึ้นมันมีหลากหลายสาเหตุถูกไหมครับเนาะก็คือเรื่องของตัวโรคต่างๆไม่ว่าจะเป็นโรคความดันที่ควบคุมไม่ดีหรือว่าเบาหวานที่ควบคุมไม่ดีแล้วแต่โรคของทางด้านกรรมพันธุ์นะครับเนาะแล้วก็อีกอันนึงที่จริงเป็นตัวที่อาจจะทำให้กระตุ้นทั้ง2อันนี้ก็โดยเรื่องของพฤติกรรมถูกไหมครับเรื่องของพฤติกรรมการกินนะครับเนาะการใช้ชีวิตพวกนี้โดยเฉพาะอาหารการกินเนาะมันเป็นอะไรที่ทำให้ไตของเราเสื่อมได้เร็วง่ายขึ้นถูกไหมครับคราวนี้เราพบว่าในประชากรผู้ใหญ่ของคนไทยครับมีผู้ป่วยเป็นโรคไตเนี่ยถึง 17.5% หรือ 9.7 ล้านคนสาเหตุหลักเนี่ยคือการกินของอาหารบ้านเรานั่นเองการกินของอาหารบ้านเราหรือการกินเค็มครับมันส่งผลกระทบยังไงต่อโรคไตของเราครับการกินเค็มนะคะก็ส่งผลให้เป็นโรคไตอย่างที่หมอจิมมี่บอกแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ทั้งหมดนะคะโอเคแล้วเดี๋ยวหมอมาพูดถึงการกินเค็มก่อนนะคะก็การกินเค็มหลักๆเนี่ยมันก็จะมีอาหารเค็มก็จะอุดมไปด้วยโซเดียมนะคะซึ่งโซเดียมเนี่ยมันก็จะทำให้ดูดน้ำเข้ามาในเส้นเลือดนะคะซึ่งจะทำให้ความดันเนี่ยสูงขึ้นนะคะแล้วก็ความดันสูงขึ้นมันก็จะส่งผลต่อเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงยังไตอย่างที่เรากะไปตอนแรกนะคะแล้วก็ถ้ากินเค็มเยอะๆอย่างที่บอกไปว่าดูดน้ำเข้ามามันก็จะเริ่มมีหน้าบวมหนังตาบวมขาบวมอย่างนี้ใช่ค่ะเหมือนเราไปกินชาบูแล้วตื่นมาหน้าบวมอย่างนี้ใช่ไหมครับใช่เลยค่ะก็ที่เจอกันได้บ่อยเลยคือจริงคราวนี้ล่ะมันมีงานวิจัยครับของทางด้าน Journey of Clinical Hypertension นะครับเขาทำกับWHO นะครับเนาะเขาก็พบว่าคนไทยเราเนี่ยกินโซเดียมหรือเกลือเนี่ยประมาณเฉลี่ยนะครับวันละ 3,636 มิลลิกรัมต่อวันซึ่งมันเยอะมากกว่าค่าเฉลี่ยที่เขาแนะนำนะครับที่ WHO แนะนำเนี่ยเขาให้กินต่อวันเนี่ยแค่ประมาณ 2,000 นะครับมิลลิกรัมต่อวันแต่เราเนี่ยกินประมาณแบบเกือบ1ช้อนชาครึ่งอ่ะมันมากกว่าปกติมากกว่าทั่วไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินของหวานขนมหวานหรืออาหารส้มตำเนาะของหมักของดองอ่ะมันมีโซเดียมหมดเลยนะครับเนาะคราวนี้หลายๆคนก็อาจจะบอกว่าโซเดียมอาหารต้องเค็มแต่ถ้าอาหารไม่เค็มมีโซเดียมไหมครับมีใช่มีโซเดียมเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำจิ้มไก่ที่รสชาติแล้วซอสมะเขือเทศอย่างเงี้ยครับมันก็มีโซเดียมเหมือนกันซอสปรุงรสซอสปรุงรสถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาหารมันมีโซเดียมแอบแฝงเราเรียกว่าโซเดียมแอบแฝงแล้วกันนะครับและที่ผมไปอ่านเจอมาเยอะที่สุดเนี่ยก็คือเป็นพวกอาหารกระป๋องทั้งหลายนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นปลากระป๋องนะครับเนาะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับพวกกระป๋องผักดองอะไรทั้งหลายเนี่ยมีโซเดียมแอบแฝงหมดเลยนะครับเนาะปลาเค็มชื่อมันก็บอกแล้วปลาเค็มไข่เค็มมันก็เค็มมากนะครับเนาะแล้วก็พวกน้ำจิ้มนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราต้องการป้องกันไม่ให้เรากินเค็มมากเกินไปต้องทำยังไงบ้างครับมีเทคนิคยังไงไหมครับจริงๆเราก็ต้องพยายามหลีกเลี่ยงหรือลดนะคะแต่ว่าก็หมอเองเข้าใจว่ามันก็ทำได้ยากเนาะเหมือนเราก็ชอบกินชาบูอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงก็อาจจะมีเทคนิคที่พอจะช่วยหลีกเลี่ยงได้บ้างก็อย่างเช่นถ้าเรากินชาบูหรือว่าหม่าล่าอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะพยายามหลีกเลี่ยงการซดน้ำซุปนะคะเพราะว่าโซเดียมเนี่ยมันก็อยู่ในซุปนะคะก็พยายามกินแต่เนื้อเอาแล้วก็พยายามแบบใส่ผักเข้าไปเยอะๆถ้าเกิดว่าเราทานผักผลไม้อย่างเงี้ยค่ะมันก็จะพอช่วยได้นะคะแล้วก็ถ้าวันไหนที่เราเริ่มรู้ตัวว่ากินเค็มเยอะไปแล้วก็ต้องพยายามดื่มน้ำตามเข้าไปเยอะๆเพื่อให้มันช่วยให้ร่างกายค่ะแล้วก็ไตเนี่ยช่วยแบบขับของเสียออกไปได้ดีขึ้นนะคะจริงๆก็คือถ้าอย่างหมอตู่หรือผมเนี่ยไปร้านก๋วยเตี๋ยวทั่วไปถูกไหมครับอย่างแรกที่อยู่ข้างโต๊ะเราเลยคือเครื่องปรุงคือผมเคยเจอไหมครับที่แบบก๋วยเตี๋ยวมาวางปุ๊บ
ยังไม่ได้ชิมเลย ใช่ปรุงแบบใส่ทุกอย่างแบบอันนี้1ช้อนอันนี้1ช้อนนี่คือรสชาติที่เรากินเป็นประจำไอ้เครื่องปรุงพวกนี้เนี่ยเป็นอะไรที่อันตรายมากนะครับเนาะเดี๋ยวเอาโชว์กราฟิกให้ดูเลยว่าแบบซอสต่างๆเนี่ยมันมีโซเดียมเยอะขนาดไหนนะครับใช่เพราะนอกจากบางคนใส่ซอสใส่น้ำปลาแล้วยังใส่น้ำตาลอีกนะคะน้ำตาลช้อนพูนๆเลยเนี่ยก็อาจจะส่งผลทั้งตัวโรคไตความดันรวมไปถึงเบาหวานด้วยครับแล้วก็เดี๋ยวขอเสริมที่หมอจิมมี่พูดเรื่องอาหารโซเดียมเมื่อกี้นะคะเพราะว่ารสเค็มก็คือโซเดียมคลอไรด์แต่ว่าที่พวกอาหารแปรรูปต่างๆเนี่ยมันก็มีพวกผ่านการแปรรูปก็มีอุดมไปด้วยโซเดียมเหมือนกันรวมไปถึงที่เราอาจจะไม่คาดคิดหรือนึกไม่ถึงมาก่อนว่าเอ๊ะอันนี้ก็มีโซเดียมด้วยเหรอนั่นก็คืออะไรคืออะไรครับไม่รู้คือเบเกอรี่นั่นเองใช่เบกกิ้งโซดานะครับเบเกอรี่หรือว่าเค้กนะคะเราก็อาจจะคิดว่าของหวานชัดๆเลยไม่เค็มใช่ค่ะซึ่งจริงๆแล้วมันก็มีเบกกิ้งโซดานะคะหรือว่าโซเดียมไบคาร์บอเนตที่มันช่วยในฟูใช่ตัวนี้ก็คือเป็นโซเดียมที่เราอาจจะไม่คิดมาก่อนเลยว่าอาหารของหวานเนี่ยมันก็มีโซเดียมด้วยรวมไปถึงชานมไข่มุกค่ะชานมไข่มุกเพราะว่าตัวไข่มุกเนี่ยมันก็ต้องใช้ตัวสารที่เหมือนกับให้มันคงรูปเป็นตัวไข่มุกได้เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมว่าไม่ใช่แค่ของเค็มอย่างเดียวที่มีโซเดียมของหวานก็อาจจะมีโซเดียมด้วยเหมือนกันค่ะใครที่ชอบกินกุ้งแห้งต้มยำปลากระป๋องปลาเค็มระวังโรคไตถามหาหลายคนเนี่ยพยายามลดแต่ลดไม่ได้ขอคำแนะนำหน่อยนะครับสำหรับคนที่ชอบติดเค็มชอบกินน้ำปลาการป้องกันโรคไตทำยังไงได้บ้างครับค่ะเมื่อกี้เราก็อาจจะแนะนำไปแล้วแต่บางคนก็รู้สึกว่าอดใจไม่ไหวนะคะเราก็ยังอยากจะขอกินสักหน่อยนะคะก็เดี๋ยวหมอจะมีคำแนะนำมาสัก3อย่างนะคะที่เราพอจะเอาไปทำตามกันได้เพื่อป้องกันไม่ให้โรคไตถามหานะคะอันดับแรกก็คือถ้าเราอยากจะไปกินชาบูอะไรจริงๆนะคะก็พยายามเริ่มต้นด้วยการที่อาจจะต้มผักกินผักลงไปรองท้องก่อนในช่วงแรกนะคะเพื่อจะได้เหมือนกับให้มันได้มีดูดซึมผักเข้าไปก่อนนิดนึงนะคะแล้วก็อย่างที่2ก็คือปรุงรสด้วยอะไรที่เป็นธรรมชาตินะคะก็อย่างสมุนไพรบ้านเราเป็นแบบขิงข่าตะไคร้พริกอะไรอย่างงี้ถูกไหมครับกระเทียมน้ำมะนาวใช่ค่ะเพื่อเหมือนกับใช้ไอ้ส่วนที่เป็นธรรมชาติแทนดีกว่าที่จะไปแบบใช้แบบซอสปรุงรสที่อุดมไปด้วยโซเดียมนะคะแล้วก็อย่างสุดท้ายถ้าเกิดว่าไม่ทันแล้วก็คือกินโซเดียมกินอะไรไปเต็มที่แล้วนะคะก็พยายามที่จะต้องดื่มน้ำเปล่าตามเข้าไปเยอะๆนิดนึงนะคะถึงแม้ว่าอาจจะรู้สึกอิ่มแล้วค่ะก็น้ำเปล่ามันก็จะได้ช่วยที่จะคัดกรองพวกโซเดียมเหล่านี้นะคะออกไปทางไตค่ะไม่งั้นตื่นมาแบบบวมหน้าบวมตัวบวมถูกไหมครับเนาะจริงๆก็พยายามค่อยๆปรับเปลี่ยนแล้วกันนะแต่ว่าถ้าเราสามารถกินจืดได้นะครับเนาะปรับลิ้นรสของเราอะครับให้มันไม่ต้องปรุงอะไรนะครับให้จืดดีที่สุดต่อสุขภาพร่างกายของเราแหละแต่แค่มันเรื่องของความสุขของรสชาตินะครับแต่สุขภาพคุณก็ต้องเรื่องสุขภาพบ้างนะครับไม่ใช่เอาแบบแต่เอาอร่อยอย่างเดียวใช่ไหมครับใช่ค่ะการกินยาแก้ปวดหรือยาสมุนไพรนานๆโดยไม่รู้ตัวเนี่ยอาจจะส่งผลกระทบต่อโรคไตได้เลยใช่ไหมครับใช่ค่ะบางคนก็คืออาจจะมีอาการแบบปวดเมื่อยนะคะก็ไปซื้อยาชุดหรือว่าอาจจะมีแบบกินยาแก้ปวดตามอาการไปเรื่อยๆโดยที่ไม่ได้ไปพบแพทย์นะคะก็อาจจะทำให้ตัวยาแก้ปวดเนี่ยก็จะไปส่งผลก็คือทำลายไตเรื่อยๆโดยไม่รู้ตัวนะคะรวมไปถึงสมุนไพรบางชนิดด้วยเช่นกันเราอาจจะสั่งซื้อมากินเองโดยที่ไม่ได้ตรวจเช็คนะคะโอเคครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เรื่องของการซื้อยาด้วยตนเองเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนะครับเนาะอาจจะปรึกษาแพทย์ก่อนว่าเราทานยาตัวนี้ยาแก้ปวดหรือยาชุดยาสมุนไพรก็ต้องระมัดระวังเนาะคือมันมีขายเยอะมากนะครับเนาะปรึกษาก่อนว่าตัวเองมีภาวะโรคไตหรือเปล่าหรือตรวจสุขภาพก่อนนะครับเนาะที่จริงโรคไตก็แบ่งเป็น2อันละกันนะครับแบบไตวายเฉียบพลันแล้วก็ไตวายแบบเรื้อรังนะครับเนาะถ้าเป็นเฉียบพลันมันจะหายได้ถูกไหมครับใช่ค่ะคนที่เป็นไตวายเฉียบพลันแบบมีสาเหตุอะไรที่เพิ่งเป็นขึ้นมาถ้าเราแก้ไขมันก็สามารถที่จะหายได้แต่ถ้าใครที่แบบไม่รู้ตัวปล่อยไว้นานๆเกิน3 เดือนนะคะไปสู่ขั้นแบบเป็นโรคไตวายเรื้อรังเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะกลับฟื้นคืนมาเป็นปกติได้ค่ะก็อย่างเฉียบพลันอย่างเช่นแบบติดเชื้อนะครับเสียเลือดหนักอุบัติเหตุอย่างเงี้ยอาจจะเกิดเฉียบพลันได้แต่พวกนี้มันฟื้นขึ้นมาได้ถ้าแก้ไขถูกต้องนะครับแต่เรื้อรังคือคุณไม่รู้ตัวแล้วมันก็ทบ
เป็นเข้าเป็นหลายปีโดยไม่ได้ป้องกันสุดท้ายแล้วก็คือมันเสื่อมไปแล้วมันเสียไปแล้วอันนี้ก็จะแก้ไขยากใช่เลยค่ะเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องของอาหารไปแล้วคราวนี้สมุนไพรบ้างนะครับสมุนไพรบางตัวยิ่งกินยิ่งเป็นโรคไตมีตัวไหนบ้างครับที่ต้องระมัดระวังค่ะจริงๆก็มีหลายตัวนะคะที่เราต้องระมัดระวังเพราะว่ามันก็ค่อนข้างหาซื้อได้ง่ายนะคะในยุคสมัยนี้ก็ถ้าเอาที่แบบชื่อคุ้นหูเลยนะคะที่เราอาจจะได้ยินกันบ่อยในช่วงโควิดที่ผ่านมาก็คือฟ้าทลายโจรนั่นเองค่ะบางทีเราก็คิดว่าเขาบอกให้ใช้ฟ้าทลายโจรรักษาโควิดรักษาไข้เป็นไข้ไม่สบายใช่ค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเรากินไปเยอะๆเนี่ยตัวสารในฟ้าทลายโจรมันก็อาจจะไปทำลายท่อไตได้นะคะแล้วถ้าเรากินไปนานๆโดยไม่รู้ตัวก็คืออาจจะทำให้ไตวายเรื้อรังได้เหมือนกันที่จริงมันก็มีสมุนไพรหลายๆตัวถูกไหมครับเรื่องของฟ้าทะลายโจรเห็ดหลิงจืออย่างเงี้ยนะครับเนาะหรือว่าลางจืดหรือสมุนไพรที่แบบชูกำลังเพิ่มสมรรถภาพทางเพศเนี่ยถ้ากินในปริมาณที่มากจนเกินไปและระยะเวลาที่นานเนี่ยพวกนี้มันก็ทำให้การทำงานของไตลดน้อยลงนะครับและอีกอย่างที่สำคัญคือสมุนไพรที่เราหาซื้อเองตามข้างนอกได้เนี่ยมันอาจจะมีสารปนเปื้อนคือมันไม่ได้มาตรฐานนะพูดง่ายๆแล้วกันนะครับสารปนเปื้อนพวกนี้ก็มาทำลายไตอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการกินสมุนไพรบางคนอาจจะกินสมุนไพรเพื่อมาทำให้ไตทำงานดีขึ้นอันนี้เป็นความคิดที่แบบไม่จริงผิดจริงเลยนะครับเนาะสมุนไพรไม่ได้สามารถทำให้ไตทำงานดีขึ้นซะด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังแล้วกันใช่หลายคนอาจจะยังสงสัยว่าและการกินสมุนไพรมากจนเกินไปเนี่ยมันดูยังไงเรารู้ได้ไงว่าเรากินยาตัวนี้เยอะเกินไปหรือมากเกินไปที่มันจะไปส่งผลกระทบของไตของเราอย่างอยากให้คุณหมอแนะนำหน่อยอย่างเช่นเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องของฟ้าทะลายโจรถูกไหมครับฟ้าทะลายโจรเนี่ยเราควรกินยังไงแล้วปริมาณเท่าไหร่ถึงควรจะหยุดและควรระมัดระวังครับค่ะก็ฟ้าทลายโจรนะคะจริงๆตามข้อบ่งชี้มันก็ไม่ควรเกิน180มิลลิกรัมต่อวันนะคะแบ่งเป็น 3-4 เวลานะคะแล้วก็ไม่เกิน5วันนะคะซึ่งบางทีเราคิดว่า5วันแล้วยังไงฉันจะกินต่อไปได้ไหมนะคะก็เราอาจจะต้องนึกก่อนว่าเรากินเพื่ออะไรเพื่อแก้ไข้ลดปวดหรือว่าเจ็บคออะไรนะคะถ้าเกิดว่าอาการยังไม่ดีขึ้นก็อยากจะแนะนำให้ไปพบแพทย์นะคะแต่ยิ่งคนไข้ที่มีโรคประจำตัวเยอะๆอย่างเช่นเป็นโรคตับโรคไตเบาหวานเนี่ยค่ะจริงๆแล้วก็จะไม่แนะนำให้กินตั้งแต่แรกเลยก็จะดีกว่าแล้วก็ปลอดภัยกับคนไข้มากกว่าค่ะหลายคนไม่รู้ตัวว่าเป็นโรคความดันสูงรู้ตัวอีกทีเป็นโรคไตเรื้อรังไปแล้วคราวนี้เราอยากให้คุณหมออธิบายหน่อยครับว่าความดันกับโรคไตมันสัมพันธ์กันยังไงบ้างครับค่ะก็ถ้าเกิดว่าคนไข้ที่แบบมีความดันโลหิตสูงนานๆนะคะมันก็จะอย่างที่บอกไปว่าส่งผลเสียต่อเส้นเลือดนะคะทำให้เส้นเลือดมันการทำงานไม่ดีเริ่มแข็งตัวนะคะรวมไปถึงเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงยังไตนะคะพอเส้นเลือดไปไตไม่ดีเนี่ยไตก็จะเริ่มที่จะขาดเลือดแล้วก็มีแบบโดนทำลายก็เลยเข้าสู่ภาวะไตวายเรื้อรังได้นะคะแล้วก็กลับกันเนี่ยบางคนพอความดันสูงเป็นโรคไตแล้วซึ่งอย่างที่บอกไปว่าหน้าที่ของไตมันก็คอยควบคุมสมดุลของความดันโลหิตด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเป็นโรคไตแล้วก็จะยิ่งทำให้ความดันโลหิตสูงเนี่ยแย่ลงด้วยเหมือนกันแล้วเรื่องของความดันเนี่ยเราต้องระมัดระวังอยู่ที่เท่าไหร่ครับหรือความดันที่เท่าไหร่แล้วแบบมันเริ่มทำลายไตเรามากขึ้นนะครับค่ะก็ถ้าเอาคนทั่วไปที่อาจจะมีความเสี่ยงประมาณ1ก็อยากจะให้คุมอยู่ที่ประมาณไม่เกิน130/80นะคะเวลาที่เราไปวัดความดันที่โรงพยาบาลก็จะมีค่า2ตัวเลขเนาะเป็นซิสโทลิกกับไดแอสโทลิกค่ะก็ลองดูว่าถ้าเริ่มเกิน130ก็จะต้องแบบเริ่มระวังแล้วใช่เพราะฉะนั้นก็การควบคุมโรคไตก็ทำให้คุณควบคุมความดันได้แล้วก็ควบคุมความดันสามารถรักษาโรคไตได้ด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องควบคุมทั้งสองอย่างถูกไหมครับไม่ว่าจะเป็นโรคไตหรือว่าโรคความดันโลหิตสูงถูกไหมครับและคราวนี้ในปี65เนี่ยพบว่า1ใน25ของผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานและความดันเนี่ยเป็นผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังรายใหม่อย่างตัวผมเองก็เจอคนไข้เหมือนกันที่เป็นโรคเบาหวานนะครับเนาะแล้วก็ได้ยาเบาหวานไปบางทีได้ยาหลายตัวแล้วคิดว่าเฮ้ยกินยาหลายตัวแล้วเดี๋ยวเป็นไตเรื้อรังไตวายทำยังไงหยุดยาเองเลยดีกว่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยการที่คุณหยุดยาเองนะครับเนาะแล้วก็การที่คุณเป็นโรคเบาหวานอยู่เนี่ยอาจจะส่งผลกระทบให้คุณเป็นไตเรื้อรังได้ขึ้นไปอีกนะครับเนาะแล้วคราวนี้เนี่ยคุณหมอมีคำแนะนำยังไงบ้างหรือมันสัมพันธ์กันยังไงครับเกี่ยวกับโรคเบาหวานกับโรคไตเรื้อรังครับค่ะก็เหมือนที่เราได้เกริ่นไปว่าตัวเบาหวานหรือว่าน้ำตาลถ้าในทางแบบ anti aging ที่เราพูดกันว่าตัวน้ำตาลก็เหมือนยาพิษ
นะคะที่มันจะทำให้เกิดการอักเสบของบริเวณเส้นเลือดนะคะซึ่งในโกลเมรูล่าหรือว่าหน่วยกรองของไตเนี่ยมันก็คือเป็นส่วนปลายของเส้นเลือดนะคะยิ่งมีน้ำตาลหรือว่าเป็นเบาหวานน้ำตาลสูงเนี่ยค่ะน้ำตาลสูงเยอะๆมันก็จะไปทำให้เส้นเลือดที่เป็นหน่วยกรองของไตเนี่ยเสียหายนะคะแล้วก็คนที่เป็นเบาหวานเนี่ยคือน้ำตาลมันก็สูงนานค้างนานอยู่แล้วค่ะก็ยิ่งอักเสบนานๆก็จะยิ่งทำให้เข้าสู่ภาวะไตวายเรื้อรังได้ค่ะถ้าเมื่อไหร่คุณที่เป็นโรคเบาหวานนะครับกับโรคความดันคือการที่คุณหมอให้ยาเบาหวานไปเนี่ยหรือยาความดันที่จริงมันก็คือควบคุมเรื่องของโรคเบาหวานและโรคความดันด้วยแต่จริงๆแล้วมันช่วยชะลอความเสื่อมของไตด้วยซะด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณได้ยามาไม่ได้หมายความว่าคุณหมอเขาไม่มีใครคุณหมอคนไหนเนี่ยจะหวังให้คุณไตวายหรอกถูกไหมครับเนาะแต่ยานั้นมันช่วยรักษาโรคของคุณที่เป็นอยู่แล้วก็ช่วยชะลอในโรคที่เราไม่อยากให้มันเกิดก็คือโรคไตเรื้อรังนั่นเองเพราะว่าการเป็นเบาหวานเนี่ยถ้าคุณควบคุมไม่ดีหยุดยาเองไตถามหาแน่นอนใช่เมื่อกี้เราได้พูดไปตั้งแต่แรกแล้วเรื่องของการเป็นโรคไตก็มีหลากหลายระยะถูกไหมครับบางคนเนี่ยก็ละเลยนะครับเนาะยังชอบกินของเค็มอยู่แล้วบอกว่าเดี๋ยวเป็นโรคไตระยะท้ายๆค่อยไปรักษาละกันแต่การที่คุณเป็นโรคไตระยะสุดท้ายไปแล้วเนี่ยอาจจะทำให้คุณภาพชีวิตของคุณไม่เหมือนเดิมเลยก็ได้คุณกินอาหารที่คุณชอบของอร่อยไม่ได้อีกต่อไปคุณอาจจะต้องไปฟอกไตที่โรงพยาบาลหลายครั้งละหลายชั่วโมงเพราะฉะนั้นเนี่ยการป้องกันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดอยากให้คุณหมอแนะนำหน่อยครับว่าถ้าเราเริ่มรู้ตัวแล้วเป็นระยะที่1 2 3 4 5เนี่ยเราจะต้องป้องกันและรักษาตัวเองในแต่ละระยะยังไงบ้างครับค่ะสำหรับการรักษาหรือว่าป้องกันก่อนที่จะเป็นโรคไตนะคะการรักษาในเบื้องต้นระยะแรกก็คือเราสามารถแก้สาเหตุที่เราอาจจะยังแก้ไขได้ก่อนนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้มันเป็นแบบเฉียบพลันอย่างเช่นเราอาจจะกินยาแก้ปวดเป็นประจำก็พยายามหยุดนะคะหรือว่าช่วงนั้นขาดน้ำกินน้ำน้อยก็ต้องพยายามกินน้ำเยอะๆนะคะหรือว่าเราอาจจะไปได้รับสารพิษอะไรตอนนั้นมาก็คือต้องพยายามเนี่ยหยุดสาเหตุที่มันจะดำเนินไปสู่ระยะไตวายเรื้อรังได้นะคะแล้วก็ขั้นต่อมาข้อที่2นะคะแล้วก็คือชะลอความเสื่อมของโรคไตนะคะโดยที่เราก็ต้องพยายามกินยาควบคุมโรคประจำตัวนะคะทั้งเบาหวานความดันไขมันนะคะแล้วก็ต้องควบคุมให้อยู่ในเกณฑ์ที่ปกตินะคะเพื่อชะลอไม่ให้ไตเสื่อมเร็วขึ้นนะคะรวมไปถึงเราก็อาจจะต้องปรับพฤติกรรมอย่างที่บอกไปว่าต้องทานผักผลไม้กินเค็มน้อยลงโซเดียมนั่นเองถูกไหมครับใช่ก็พยายามชิมก่อนปรุงนิดนึงนะคะแล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆสักอย่างน้อยวันละแบบ 1.5 ถึง 2 ลิตรเลยนะคะแล้วก็รวมไปถึงการออกกำลังกายนะคะที่สม่ำเสมอทั้งแบบออกกำลังกายแบบแอโรบิกนะคะอย่างน้อยแบบ150นาทีต่อสัปดาห์นะคะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือควรที่จะต้องลดปัจจัยเสี่ยงอื่นๆอีกนะคะอย่างเช่นการที่เราสูบบุหรี่ดื่มเหล้าดื่มสุราเนี่ยค่ะมันก็จะยิ่งทำให้ตัวโรคไตมันเสื่อมได้เร็วขึ้นนะคะแล้วถ้าสมมุติในคนที่เป็นอันนี้จะเป็นแบบคล้ายๆทุกระยะควรทำอย่างนี้หมดนะครับเป็นคำแนะนำที่ไม่ว่าคุณจะอยู่ระยะที่1ถึงระยะที่5คุณก็ยังควรทำอยู่ดีแต่ถ้าสำหรับเริ่มระยะท้ายๆเนี่ยปกติแล้วเนี่ยนอกจากการกินยาแล้วเนี่ยก็คือการฟอกไตถูกไหมครับเนาะอย่างระยะที่5ฟอกไตเนี่ยแล้วฟอกไตมันแบ่งยังไงบ้างหรือว่าคุณหมอมีคำแบบมีอธิบายยังไงได้บ้างครับค่ะเพราะว่านอกจากการปฏิบัติตัวทั่วๆไปเพราะว่าพอเริ่มสเตจท้ายๆนะคะระยะ4เริ่ม5เนี่ยมันก็จะยิ่งมีภาวะแทรกซ้อนอย่างอื่นมากขึ้นนะคะอาจจะมีอย่างที่บอกไปว่าพวกวิตามินต่างๆหรือว่ามีของเสียข้างที่ทำให้เรามีอาการอย่างอื่นก็ต้องพยายามกินยาตามที่คุณหมอให้เพื่อแบบป้องกันไม่ให้เกิดภาวะแทรกซ้อนตรงนั้นนะคะส่วนพอระยะสุดท้ายจริงๆคุณหมอก็จะเริ่มคุยแล้วว่าเป็นระยะสุดท้ายแล้วนะคุณอาจจะต้องเตรียมตัวฟอกไตนะคะซึ่งเนี่ยก็คือมันไม่สามารถที่จะย้อนกลับไปได้แล้วซึ่งการฟอกไตก็อาจจะแบ่งเป็นทั้งฟอกไตทางหน้าท้องนะคะสมัยก่อนที่ยังใช้กันอยู่นะคะหรือว่าบางคนก็ยังมีการฟอกไตทางหน้าท้องอยู่นะคะแล้วก็รวมไปถึงการฟอกไตทางเส้นเลือดค่ะซึ่งการฟอกไตทางหน้าท้องเนี่ยเราก็อาจจะสามารถทำที่บ้านได้แต่ว่าก็ต้องดูแลรักษาความสะอาดให้ดีก็ต้องมีคนช่วยมันล้างบ่อยมากถูกไหมครับที่บ้านเนี่ยใช่ค่ะหรือว่าถ้าฟอกไตทางเส้นเลือดก็ต้องมาที่โรงพยาบาลอย่างน้อย 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์นะคะแล้วก็ต้องมาครั้งนึงประมาณนานเท่าไหร่ครับก็จะเป็นแบบชั่วโมง2ชั่วโมงอีกอันนี้คือระยะเวลาที่ฟอกเฉยๆยังไม่นับระยะเวลาที่เต็มตัวรอคิวยื่นบัตรอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะก็มันทำให้คุณภาพชีวิตเราเสียไปเลยเพราะว่าก็จะมีตัวอย่างคนไข้ของหมอนะคะที่เขาเล่าให้ฟังเองเลยว่าเขาก็มีแบบ
ญาติมีคนในครอบครัวนะคะที่เป็นคนไข้โรคไตเรื้อรังนะคะต้องฟอกไตถึง2ท่านนะคะซึ่งท่านแรกก็ยังฟอกไตทางเส้นเลือดอยู่นะคะก็ต้องไปโรงพยาบาล2-3 ครั้งต่อสัปดาห์จะไปเที่ยวต่างจังหวัดไปเที่ยวต่างประเทศที่ไหนก็ไม่ได้เนาะเพราะว่าก็ต้องมาฟอกไตที่โรงพยาบาลอันนี้ก็คือชีวิตก็ไม่เหมือนเดิมแล้วถ้าเราฟอกไตทางเส้นเลือดก็ไม่ใช่ว่าทำเส้นเลือดครั้งเดียวแล้วจะฟอกไตไปได้ตลอดชีวิตบางทีเส้นเลือดก็มีปัญหาอีกก็ต้องย้ายตำแหน่งไปยังจุดนู้นจุดนี้ก็เจ็บตัวหลายรอบนะคะแล้วก็พอรักษาควบคุมไม่ดีสุดท้ายก็มีอีกคนในครอบครัวอีกคนหนึ่งที่ได้โอกาสที่ดีคือได้รับการปลูกถ่ายเปลี่ยนไตนะคะสมมติถ้าเราฟอกไม่ได้ก็อันสุดท้ายคือเปลี่ยนอวัยวะไปเลยใช่ค่ะบางคนก็คิดว่าโอ้ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันรอเปลี่ยนไตไปเลยก็ได้นะคะซึ่งการเปลี่ยนไตมันก็ไม่ได้จบตรงนี้ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนไตแล้วคุณจะกลับมาเป็นปกติเลยนะคะเพราะว่าไตเราก็เหมือนเปลี่ยนไตคือได้มาแค่ข้างเดียวอีกข้างนึงเราก็ยังทำงานได้ไม่ดีเพราะฉะนั้นคนไข้ก็อาจจะยังอยู่ในระดับประมาณสเตจ 3อยู่นะคะแล้วก็ยังต้องกินยากดภูมิคุ้มกันอีกด้วยนะคะพอกดภูมิก็อาจจะมีภาวะแทรกซ้อนติดเชื้อตามมาได้อีกนะคะแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าไตมันทำหน้าที่สร้างฮอร์โมนอื่นๆบางคนก็เริ่มมีภาวะพาราไทรอยด์โตนะคะก็ต้องไปผ่าตัดต่อมพาราไทรอยด์อีกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะมันไม่ง่ายเลยมันไม่จบไม่สิ้นถูกไหมครับถ้าเราอยู่ในระยะสุดท้ายแล้วเนี่ยมันพอเราเมื่อไหร่ฟอกไปแล้วเนี่ยโอ้โหยากแล้วนะครับเราก็ต้องแบบอยู่ในวงจรนั้นไปเรื่อยๆโอเคอาจจะทำให้คุณภาพชีวิตหลังจากฟอกเสร็จดีขึ้นแต่มันก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับฟอกแล้วฟอกอีกถูกไหมครับแล้วก็ไหนบริจาคขั้นตอนการบริจาคหรือรับอวัยวะเนี่ยมันก็ยากมากยากมากแล้วไหนจะกินยาไปตลอดชีวิตนะครับเพื่อกดภูมิแล้วอวัยวะใหม่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะใช้ชีวิตได้เหมือนเดิมเนาะคุณก็ต้องระมัดระวังการกินเค็มเหมือนเดิมนะครับใช่เพราะถ้าคุณกลับไปใช้เหมือนเดิมใช้ชีวิตเหมือนเดิมมันก็อาจจะทำให้ไตใหม่ที่ได้รับมาเนี่ยก็กลับมาวายอีกได้ค่ะอย่างเมื่อกี้ที่เราพูดมาเรื่องของการฟอกไตถูกไหมครับว่าฟอกไตแบ่งเป็นทั้งหมด2รูปแบบด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นฟอกไตทางเลือดหรือว่าทางหน้าท้องถูกไหมครับก็สำหรับคนที่ต้องจำเป็นในการฟอกไตจริงๆอย่างเช่นคุณหมออายุรกรรมทางโรคไตอะครับบอกว่ามันถึงขั้นตอนแล้วนะคุณต้องฟอกไตแล้วก็ยังต้องควรทำนะครับถูกไหมครับเพราะว่ามันสำคัญมากๆใช่ค่ะถ้าเกิดว่าใครที่อาจจะเหมือนรู้ตัวช้าไปนิดนึงนะคะที่ต้องเข้าสู่ภาวะฟอกไตแล้วก็ต้องดำเนินการฟอกไตตามที่คุณหมอแนะนำเพื่อให้เรายังสามารถที่จะดำเนินการใช้ชีวิตต่อเนื่องไปได้ค่ะซึ่งหมอก็อันนี้ก็เป็นกำลังใจให้คนที่ต้องเข้าสู่ภาวะฟอกไตเพราะอย่างที่บอกไปว่าอาจจะเหนื่อยนิดหน่อยแต่ว่าสุดท้ายเดี๋ยวคุณก็จะสามารถที่จะปรับชีวิตประจำวันให้มันควบคู่ไปกับการฟอกไตได้นะครับเพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ผู้ฟังหรือว่าใครกำลังฟอกไตอยู่ครับเนาะก็หมอก็ให้กำลังใจแล้วกันเนาะช่วงแรกอาจจะเหนื่อยนิดนึงแต่เมื่อไหร่ที่คุณเริ่มปรับตัวเองเข้าได้กับการที่ต้องไปฟอกไตที่โรงพยาบาลนะครับเนาะก็อย่าลืมเรื่องของพฤติกรรมหรืออาหารการกินที่บ้านเพื่อทำให้การฟอกไตอาจใช้ระยะเวลาน้อยลงหรือของเสียในข้างในร่างกายเราน้อยลงละกันนะครับเนาะแต่สำคัญที่สุดสำหรับทุกๆคนเลยละกันนะครับเนาะคือเราก็อยากป้องกันไม่ให้ถึงกับที่เราต้องไปฟอกไตหรือเปลี่ยนอวัยวะถูกไหมครับเนาะเพราะฉะนั้นการป้องกันตัวเองไม่ให้เป็นโรคไตเรื้อรังในระยะสุดท้ายตั้งแต่เริ่มต้นเลยระยะหนึ่งก็ไม่ควรแล้วก็ควรป้องกันตั้งแต่เริ่มเนิ่นๆแล้วกันนะครับใช่ค่ะก็กันไว้ดีกว่าแก้ก็แล้วกันใช่ค่ะตอนนี้มีเทคโนโลยีเพื่อชะลอความเสื่อมของไตโดยไม่ต้องผ่าตัดเป็นความหวังใหม่สำหรับคนที่เป็นโรคไตเพื่อหลุดพ้นจากวงจรเดิมเป็นข่าวดีสำหรับคนไทยมากเลยเพราะเครื่องนี้เนี่ยเข้ามาประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนั่นก็คือเครื่องช็อคเวฟคลื่นพลังงานต่ำเครื่องนี้เนี่ยมันช่วยยังไงเหรอครับใช้คลื่นอิเล็กโทรไฮดรอลิกอะคูสติกเทอราปีซึ่งคุณหมอจิมมี่อาจจะเคยได้ยินคำว่าช็อคเวฟมาบ้างแล้วใช่ไหมคะเวลาที่เราใช้รักษาแบบเส้นเอ็นกล้ามเนื้อปวดเมื่อยนะคะจริงๆก็เป็นเครื่องช็อคเวฟในกลุ่มแบบเดียวกันนะคะที่เขาใช้รักษาแบบกล้ามเนื้อเส้นเอ็นอักเสบมาก่อนนะคะเพราะว่ามันก็จะไปช่วยลดการอักเสบกระตุ้นให้มีการสร้างเส้นเลือดใหม่ในงานวิจัยก็เขาทำการทดลองก็พบว่ามันไปกระตุ้นให้มีการสร้างเส้นเลือดฝอยที่ไตนะคะไตก็จะเหมือนจะกรองได้ดีขึ้นก็จะช่วยให้ลดความดันโลหิตค่า eGFR ก็ถ้าเกิดว่าเทียบก่อนและหลัง1เดือน3เดือน6เดือนจนปีนึงนะคะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราสามารถชะลอให้มันคงที่ไว้นี่ก็คือถือว่าเป็นผลการศึกษาที่
ค่อนข้างน่าพึงพอใจแล้วโอเคสำหรับคนที่ฟอกไตไปแล้วก็ไม่สามารถใช้ได้ถูกไหมครับคือหมอก็เข้าใจว่าหลายคนอยากดูแลสุขภาพให้ดีมากขึ้นรวมไปถึงอวัยวะไตเนี่ยไตเป็นอวัยวะที่สำคัญมากในการกรองของเสียจากร่างกายเพราะฉะนั้นอย่าชะล่าใจนะครับเนาะตรวจเลือดตรวจสุขภาพของคุณนะครับและถ้าคุณเริ่มมีอาการนะครับเนาะหรือว่าค่าเลือดผิดปกติค่าไตเริ่มผิดปกติลองปรึกษาหมอดูสุดท้ายแล้วคุณหมออยากฝากอะไรกับผู้ชมบ้างครับเพื่อป้องกันไม่ให้เป็นโรคไตระยะสุดท้ายครับดูแลสุขภาพนะคะโดยที่ดูตั้งแต่ชีวิตประจำวันเลยดูเรื่องควบคุมเรื่องอาหารการกินนะคะลดการปรุงลดการกินเค็มแล้วก็ถ้าใครมีโรคประจำตัวอะไรก็ต้องพยายามควบคุมโรคประจำตัวของตัวเองนะคะทั้งเบาหวานความดันไขมันทั้งหลายนะคะแล้วก็หาเวลาไปออกกำลังกายนะคะดื่มน้ำพักผ่อนให้เพียงพอก็สำคัญนะคะแล้วก็ลดการสูบบุหรี่ดื่มสุราค่ะเพราะว่าและที่สำคัญก็คือเราอาจจะต้องดูแลใส่ใจชะลอความเสื่อมนะคะเพราะว่าปัจจุบันเราก็อาจจะมีเทคโนโลยีมากมายที่ชะลอความเสื่อมหรือว่าการแก่ก่อนวัยทั้งใบหน้าหรือว่าสุขภาพเพศหญิงเพศชายที่เราได้ไปดูแลกันประจำก็อยากจะให้ฝากไว้นิดนึงว่าเราก็ลองมาดูแลสุขภาพภายในอย่างเช่นอวัยวะที่สำคัญของเราก็คือไตนะคะถ้าเกิดว่าเราช่วยชะลอไว้ไม่ให้เสื่อมเนี่ยก็เราจะได้มีชีวิตอยู่ไปนานๆไปทำสิ่งที่ชอบหรือว่าไปทำอย่างอื่นได้อีกแล้วได้กินอาหารอะไรอร่อยๆถูกไหมครับใช่ค่ะโอเคก็ขอบคุณมากสำหรับเนื้อหาในวันนี้นะครับผมว่ามันเป็นประโยชน์ต่อใครหลายๆคนนะครับเนาะคนที่ชอบกินเค็มคนที่ปรุงรสอาหารจัดหรือกินอาหารกระป๋องบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปพวกนี้นะครับก็ต้องเริ่มระมัดระวังดูแลตัวเองให้มากขึ้นแล้วกันนะครับแล้วก็อย่าลืมไปตรวจสุขภาพกันนะครับใช่ค่ะและนี่คือรายการ Dr. Talk Podcast ที่หมอและผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพจะมาพูดคุยประเด็นเรื่องสุขภาพต่างๆฝากติดตามและ Subscribe เป็นกำลังใจให้หมอด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ